สวัสดีครับผมมาถึง EP ที่54นี้แล้วนะครับสำหรับ EP นี้เราจะมาสอนวาดดอกลีลาวดีกันนะครับก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับผมพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับการวาดดอกลีลาวดีนะครับผมไม่ยากนะครับก็สำหรับสีที่เราจะใช้นี้ก็ประมาณนี้นะครับมีทั้งหมด5สีด้วยกัน เริ่มโดยการที่สร้างรูปห้าเหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับผมไปที่เครื่องมือ Polygon Tool นี้นะครับคลิกขึ้นมาแล้วก็เลือกที่ห้าเหลี่ยมนะครับกดปุ่มโอเคครับขยายออกมานะครับให้ได้ขนาดอย่างที่เราอยากได้นะครับจากนั้นทำการ Copy นะครับไปที่ Edit ไปที่ Copy นะครับแล้วกด Copy อีกครั้งหนึ่ง Edit อ่ากดไม่ใช่กด copy นะครับกดผ่านไปที่ edit แล้วก็ผ่าน in font นี้นะครับเพื่อวางตรงจุดเดิมนะครับแล้วลดขนาดลงนะครับให้ได้ขนาดอย่างที่เราอยากได้นะครับเล็กลงมาจากเดิมนะครับเลือกสีเป็นสีจางมาหน่อยคราวนี้ไปที่ edit ผ่าน in font อีกครั้งนะครับแล้วก็ลดขนาดลงมาเลือกสีทำอีกครั้งนะครับกด Ctrl F ก็ได้นะครับผมก็จะเป็นช็อตคัทสำหรับคำสั่งผ่าน in font นะครับผมอ่าคันนี้ก็จะได้ครบแล้วนะครับทำการเลือกทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วไปที่คำสั่งที่ Effect นะครับผม Distort Transform Punker and Bold นะครับผมปรับไปที่ประมาณความสวยงามของเราแล้วกันนะครับว่าเราชอบอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ94%นี้ก็กำลังดีนะครับแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับผมตรงนี้อยากให้ได้ขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงคราวนี้ก็เลือกมาอีกครั้งนึงครับผมแล้วก็ไปที่ Object นี้นะครับเลือกคำสั่งที่ Blend นะครับผม Make เพื่อเกลี่ยสีมันให้ดูสมูทขึ้นนะครับไปที่ Object อีกครั้งนึงครับผมไปที่ Blend Option นะครับผมเรามาปรับค่าดูนะครับว่าคิดว่านี่น่ากำลังจะโอเคนะครับกดปุ่มโอเคครับทีนี้เราก็จะได้ดอกต้นทมมานะครับดูไม่ออกใช่ไหมครับงั้นมาสร้างแบ็กกราวด์กันก่อนลองดูนี้นะครับเรียบร้อยครับผมเท่านี้เราก็ได้ดอกลั่นทมของเรามาแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นมาติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ